สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะครูจีนอาเล่าเราหมดนางความรู้ภาษาจีนเล็กๆน้อยๆมาฝากถึงบ้านนะคะวันนี้มาฝากอะไรบ้างคะประเทศไทยเราคือประเทศที่รู้สึกอากาศจะร้อนมากเราชอบหนึ่งขึ้นหนึ่งอย่างนี้ไหมคะวันนี้มาสอนขึ้นหนึ่งค่ะ矿泉水矿泉水น้ำแร่ธรรมชาตินะคะ可乐可乐โคคาโคล่าค่ะ果汁果汁น้ำผลไม้奶茶奶茶ชามุก橘子水橘子水น้ำส้มนะคะเรามาฝึกใช้ประโยชน์กับคำศัพท์เหล่านี้บ้างนะคะ你喜欢什么东西你喜欢什么东西คุณชอบสิ่งของอะไรบ้าง我喜欢矿泉水可乐果汁ฉันชอบน้ำแร่ธรรมชาติโคกแล้วก็น้ำผลไม้我喜欢奶茶橘子水ฉันชอบอะไรคะชามุแล้วก็น้ำอัดน้ำส้มนะคะคั้นนะคะเพราะฉะนั้นภาษาจีนไม่ได้เรียนยากแต่เราต้องหาที่ถูกที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนหมู่จีซื่อมานำเสนอเล็กๆน้อยๆสามารถทำให้เราเรียนรู้ภาษาจีนได้ง่ายๆแล้วก็เป็นไวค่ะโรงเรียนหมู่จีซื่อรู้ว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเราแย่นะคะมีช่วงโควิดจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคนไทยทุกคนค่ะการติว XK ทางออนไลน์นะคะสมัครก่อน10คนแรกมีสิทธิพิเศษ2ประการค่ะ1ค่าเรียนถูกกันเองนะคะราคากันเองจากปกติ200บาทลดเหลือ50%ค่ะอันที่รายการที่2แจกหนังสือ XK 1-6ฟรีมูลค่า500บาทนะคะเรามีครูที่มีประสบการณ์การติว XK 1-6อย่างมีคุณภาพนักเรียนที่ติวกับเรา98%คือสอบผ่านค่ะโรงเรียนเราใช้ซูมในการสอนการเรียนการสอนชัดมากนะคะนักเรียนที่ป่วยมีติดธุระลาสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังการเรียนการสอนได้ค่ะให้ความไว้วางใจกับเรานะคะติดต่อค่ะ0869109281เอ็ดดีไลน์เล่าเราหมดนะคะเรามาดูว่าผลงานของโรงเรียนมีอะไรบ้างเรามีเทียนครูที่มีประสบการณ์การติวแล้วมีคุณภาพเราเรียนรับเป็นไวค่ะนักเรียนที่ติวกับเรา100%คือ98%คือสอบผ่านไปจบ XS 1-6ไม่ใช่โรงเรียนเราแจกคือรัฐบาลจีนมามอบให้สามารถนำไปสมัครงานและเรียนต่อได้ที่ประเทศจีนค่ะนักเรียนที่ปีที่แล้วติวกับเรา XS 3 27คนผ่านหมดค่ะ XS 4 28คนผ่านหมดค่ะ XS 5 9คนผ่านหมดค่ะ XS 6 6คนผ่าน5คนไม่ผ่านแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนหมู่จี้ซื่อให้ติว XK กับลูกหลานของท่านหลังติวเสร็จสอบผ่านได้แน่นอนค่ะวันนี้เราจะเล่านางความรู้ภาษาจีนเล็กๆน้อยๆมาฝากถึงท่านแค่นี้นะคะติดต่อติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ